ครับวันนี้จะมาสอนสร้างบ้านเป็นบ้านเดินไทยแบบนี้มันจะบ้านเดินไทยมันไทยก็จะนอนนี่จะเป็นห้องครัวไม่ต้องกันอะไรห้องชั้นแล้วค่ะมีนะครับดินมันต้องสนมาซ่อนข้อหนึ่งก็จะมีดอกไม้จากไม้ดิบเลยไม่ก็ว่าค่ะอันนี้ก็สองอันนี้จะเป็นแบบลายมากใช้แค่3 พอนะ3 พอแล้วก็เราต้องส่งมาตรงเตานี่ก็ส่งนี่พอนะคะ2 คนก็จะใช้แบบนี้อย่างนี้1 2
น่าจะแบบนี้นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ก็หนึ่งสองอันนี้1 2ก็ออกมันจะเป็นอันเดียวแต่เอาเป็นชั้นเดียวก็จะเอาเหมือนทุกครั้งก็1นี่กันหกไม้แบบนี้